ไกลออกไปในท้องนภาในระบบสุริยะที่มีดาวพุธเป็นดาวที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะและยังคงเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดดาวพุธใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยประมาณ88วันและดาวพุธมักจะอยู่ภายใต้แสงจ้าของดวงอาทิตย์ทำให้เราได้มองเห็นได้ยากมากขึ้นดาวพุธเกิดขึ้นพร้อมกับดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะอันเนื่องมาจากการเนบิวลาของดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นกลุ่มแก๊สและกลุ่มฝุ่นที่ยุบตัวลงเมื่อประมาณ 4.6 พันล้านปีก่อนกระบวนการกำเนิดดาวพุธเริ่มจากการเนบิวลาจากดวงอาทิตย์โดยการเกิดการยุบตัวของกลุ่มแก๊สและฝุ่นในอวกาศที่มีขนาดใหญ่และแรงโน้มถ่วงทำให้กลุ่มแก๊สและฝุ่นเหล่านี้รวมตัวกันขึ้นเป็นจุดที่หนาแน่นการหมุนเวียนของเนบิวลาทำให้เกิดโปรโตดิสซึ่งเป็นดิสขนาดใหญ่ที่มีองค์ประกอบไปด้วยแก๊สและฝุ่นละอองรอบๆจากดาวฤกษ์ที่กำลังจะเกิดใหม่ฝุ่นและเศษวัสดุในโปรโตดิสชนกันรวมตัวกันเป็นก้อนเล็กๆหรือที่เราเรียกกันว่า Pantasimal ขนาดเล็กนี้ได้ชนรวมตัวกันเป็นเรื่อยๆจนกลายเป็นดาวเคราะห์น้อยในท้ายที่สุดต่อมาดาวพุธที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจากการชนกันของวัตถุอื่นๆในโปรโตดิสการชนกันอย่างรุนแรงทำให้วัสดุบางส่วนกระเด็นออกไปและทำให้ดาวพุธมีแกนกลางที่เป็นประกอบไปด้วยเหล็กและนิกเกิลต่อมาเมื่อดาวพุธเย็นตัวลงเปลือกดาวก็เริ่มก่อตัวขึ้นวัสดุที่เบาและประกอบไปด้วยหินและแร่ธาตุต่างๆเคลื่อนตัวขึ้นมาบนผิวของดาวพุธและดาวพุธเป็นตัวอย่างของการก่อตัวและวิวัฒนาการของดาวเคราะห์หินขนาดเล็กในระบบสุริยะที่มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างไปจากดาวอื่นดาวพุธมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 4,880 กิโลเมตรและองค์ประกอบไปด้วยหินโลหะเป็นส่วนใหญ่ดาวพุธมีแกนกลางเป็นโลหะเหล็กและนิกเกิลโดยสภาพพื้นผิวของดาวพุธเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตและหน้าผาสูงดาวพุธที่มีสภาพพื้นผิวขรุขระอันเนื่องมาจากการชนกันของอุกกาบาตดาวพุธไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารและไม่มีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะสร้างชั้นบรรยากาศให้กับตนเองดาวพุธมีเพียงแก่นดาวที่เป็นเหล็กและอีเกิลขนาดใหญ่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กมีความเข้มข้นเพียง 1% ของสนามแม่เหล็กโลกที่ล้อมรอบดาวพุธเอาไว้ในชั้นบรรยากาศที่เบาบางของดาวพุธมีเสถียรภาพที่ต่ำอันเนื่องมาจากการที่ดาวพุธมีขนาดที่เล็กจนไม่มีแรงดึงดูดมากเพียงพอในการกักเก็บอะตอมของก๊าซเอาไว้ในชั้นบรรยากาศของดาวพุธจะมีการสูญเสียและถูกทดแทนอยู่ตลอดเวลาโดยมีแหล่งที่มาหลายแหล่งมาจากก๊าซไฮโดรเจนและก๊าซฮีเลียมอันเนื่องมาจากลมสุริยะและพวกมันได้แพร่เข้ามาทางสนามแม่เหล็กของดาวพุธก่อนจะหลุดเข้าไปในชั้นบรรยากาศในที่สุดการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีจากแกนกลางดาวพุธก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ช่วยเติมฮีเลียมโซเดียมและโพแทสเซียมให้กับในชั้นบรรยากาศของดาวพุธ
อีกซีกด้านของดาวพุธที่ไม่เคยได้ถูกแสงอาทิตย์โดยตรงและได้เผยให้เห็นถึงแถบสะท้อนเรดาร์ขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณขั้วโลกของดาวซึ่งน้ำแข็งเป็นหนึ่งในสารอันไม่กี่ชนิดที่สามารถสะท้อนเรดาร์ได้อย่างดีบริเวณที่มีน้ำแข็งเชื่อกันว่าอยู่ลึกลงไปเพียงใต้พื้นผิวเพียงไม่กี่เมตรและน้ำแข็งนั้นมีอยู่ประมาณ 1,014 กิโลกรัมถึง 1,015 กิโลกรัมที่มาของน้ำแข็งบนดาวพุธยังไม่อาจแน่ชัดแต่เชื่อกันว่าน้ำแข็งที่เกิดขึ้นบนดาวพุธมาจากดาวหางที่เคยพุ่งชนดาวพุธเมื่อหลายล้านปีก่อนหรืออาจจะมาจากภายในของดาวพุธเองสิ่งเหล่านี้ทำให้ดาวพุธมีอุณหภูมิพื้นผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงมากในขนาดกลางวันสามารถมีอุณหภูมิสูงถึง 430 องศาเซลเซียสและในตอนกลางคืนอุณหภูมิบนดาวพุธจะสามารถลดลงถึงติดลบ 180 องศาเซลเซียสดาวพุธที่มีแก่งดาวประกอบไปด้วยเหล็กในสัดส่วนที่สูงแม้ว่าการเปรียบเทียบระหว่างโลกเป็นโลหะอยู่ประมาณ 70% และที่เหลืออีก 30% เป็นซิลิเกตแต่ความหนาแน่นและค่าเฉลี่ยที่มี 5,430 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งน้อยกว่าความหนาแน่นของโลกอยู่เพียงเล็กน้อยแต่สาเหตุที่ทำให้ดาวพุธมีเหล็กอยู่มากและมีความหนาแน่นต่ำกว่าโลกอาจเป็นเพราะโลกมีการอัดตัวจากแรงโน้มถ่วงที่หนาแน่นกว่าดาวพุธโดยเฉพาะการบีบอัดตัวบริเวณแก่นของดาวทั้งนี้ดาวพุธที่มีขนาดเล็กกว่าโลกด้วยดาวพุธมีมวลเพียง 5.5% ของมวลโลกด้วยสาเหตุนี้จึงสามารถสันนิษฐานได้ว่าดาวพุธมีความหนาแน่นที่สูงทั้งที่มีขนาดเล็กแต่เป็นเพราะว่าดาวพุธมีแกนกลางที่ใหญ่และอุดมไปด้วยเหล็กแก่นนั้นของดาวพุธมีขนาดใหญ่และสัดส่วนที่เป็นเหล็กอยู่มากกว่าแก่นดาวเคราะห์ของดวงอื่นๆในระบบสุริยะทั้งหมดยานที่เคยได้เดินทางไปศึกษาดาวพุธอันได้แก่ยานมารีเนอร์เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วในปีพ.ศ. 2517 ถึง 2518 และสามารถทำแผนที่บนดาวพุธได้เพียง 40-45% เท่านั้นยานมารีเนอร์นับว่าเป็นยานลำแรกและลำเดียวที่ถูกส่งไปบนดาวพุธยานมารีเนอร์ 10 ได้เข้าใกล้ดาวพุธ 3 ครั้งนั่นก็คือเดือนมีนาและเดือนกันยาในปีพ.ศ. 2517 ต่อมาในเดือนมีนาในปีพ.ศ. 2518 ยานมารีเนอร์ได้เข้าใกล้ดาวพุธครั้งแรกและได้ส่งภาพกลับมายังโลกในขณะที่เครื่องมือภายในของยานได้เสื่อมสภาพลงในที่สุดก็ติดต่อกลับมายังโลกไม่ได้ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาปี 2518 ยานมารีเนอร์ 10 จึงกลายเป็นขยะอวกาศที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์โดยใกล้เข้ามากับดาวพุธเป็นครั้งคราวตามจังหวะ